หลวงพ่อว่าตรวจการบ้านก่อนดีกว่านะลมแรงไม่รู้เน็ตจะล่มเมื่อไหร่หมายเลข 1ครับสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันนั่งดูโครงตัวขยับขึ้นลงและลมหายใจบางวันจับความคิดที่หมุนเข้ามาได้จนเหนื่อยวันที่เคลิ้มและคิดมากจะพยายามบีบมือตัวเองให้รู้สึกตัวในระหว่างวันพยายามเหลือบแลโครงหน้าจมูกและมือพยายามจับความคิดที่ไหลมาให้ได้เห็นความอยากรุนแรงและดิ้นรนฝุดร้อนกลางอกได้บ้างแต่ฟุ้งและหลงมากอยู่ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะมันฟุ้งจริงๆนะก็ใช้หลักที่หลวงพ่อสอนให้แล้วนะหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไว้ใช้ร่างกายหรือใช้บริกรรมอะไรก็ได้แล้วคอยรู้ทันเวลาจิตมันหนีไปมันไหลไปเรื่องเดินปัญญาไม่มีปัญหาหรอกจิตมันชอบเดินปัญญาอยู่แล้วให้สมาธิมันพอที่จะใช้งานให้มันมีเครื่องอยู่ไว้แล้วก็จิตขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไรก็รู้แล้วก็กลับมาอยู่ที่เครื่องอยู่ของเราจิตมีกำลังมันจะเดินปัญญาได้จริงๆมันฟุ้งไปนิดนึงจิตมันชอบเดินปัญญาเบอร์สองทำวัดเช้าเย็นดูกายหายใจเข้าออกเห็นกายและใจแยกจากกันเห็นแสงสว่างรู้ว่าเป็นนิมิต เห็นจิตที่เกิดและดับมีช่องว่างเล็กๆแล้วเกิดใหม่หมุนเวียนตอนผ่าตัดก่อนสลบหายใจออกพอรู้สึกตัวหายใจเข้าดูเวทนาเห็นความปวดเกิดและดับเช่นกันรู้ว่ามีโทสะและมีอัตตาสูงขอหลวงพ่อแนะนำค่ะภาวนาก็ดีนะจิตใจมันมีความสุขมันเบิกบานโดยตัวของมันเองไม่ต้องทำอะไรเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเจริญปัญญาเพิ่มขึ้นนิดนึงเรื่องของจิตมันมีกำลังอยู่ดูธาตุดูขันธ์ไปล้วนแต่ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเรื่อยๆไปมันเป็นตัวทุกข์กายนี่ก็ตัวทุกข์เวทนาก็ตัวทุกข์จิตตสังขารที่เป็นกุศลอกุศลนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะดีหรือจะชั่วก็ทนอยู่ไม่ได้เหมือนกันล้วนแต่ต้องสลายไปทั้งสิ้นดูทุกสิ่งทุกอย่างนะตั้งแต่โลกภายนอกร่างกายความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายให้เห็นความสลายตัวของมันไปเรื่อยๆดูในมุมของความมันถูกบีบคั้นให้สลายไปใจมันสงสัยแป๊บหนึ่งรู้ว่าสงสัยรู้ไปเห็นไหมความสงสัยก็สลายไปแล้วอะไรๆเกิดขึ้นก็ล้วนแต่สลายไปหมดภาวนาดีนะภาวนาเก่งใช้ได้เบอร์สามใช้ลมหายใจพร้อมกับบริกรรมพุทโธกำกับเป็นกรรมฐานทั้งในการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิฟังธรรมหลวงพ่อเป็นประจำเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ปฏิบัติได้ถูกวิธีแต่มีความกังวลว่าตนจะปฏิบัติผิดเพราะจิตติดเพ่งหรือเผลอนานกว่าจะรู้ตัวยังมีราคะแรงหงุดหงิดง่ายซึมเศร้าบ่อยจิตใจไม่มีกำลังต่อสู้กับกิเลสจบนี้เพ่งแล้วรู้ว่าเพ่งนะก็ใช้ได้นะภาวนาแล้วก็สงสัยว่าที่ทำอยู่ถูกไม่ถูกนะรู้ว่าสงสัยรู้กายรู้ใจลงปัจจุบันไปเรื่อย
อย่างใจหนีไปคิดรู้ว่าใจหนีไปคิดถ้าจะให้ดีขึ้นก็คือหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไปแล้วจิตมันทำงานก็รู้สึกร่างกายมันทำงานก็คอยรู้สึกการปฏิบัติธรรมนั้นขั้นแรกเลยต้องหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่การฝึกจิตใจนะถ้าจิตไม่มีบ้านไม่มีเครื่องอยู่มันก็ร่อนเร่พเนจรไปเรื่องมันจรจัดคือมันจรไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไม่รู้เราไม่เห็นมันหลงไปให้จิตมันมีบ้านอยู่มีเครื่องอยู่ไว้สักอย่างหนึ่งอยู่กับลมหายใจกับพุทโธหรืออยู่กับร่างกายก็ได้เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ย คอยรู้สึกไปถ้าร่างกายเคลื่อนไหวเราก็ได้รู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเราก็ได้รู้สึกหลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อดูจิตเป็นหลักเลยวันหนึ่งไปเจอหลวงพ่อเทียนเห็นท่านขยับมือดูจิตท่านดีนะท่านขยับมือสอนฆราวาสอยู่เยอะเลยศาลาท่านเป็นไม้แคบๆเห็นท่านขยับแล้วท่านใช้ได้เลยนะท่านดีหลวงพ่อก็ออกมาอยู่ใต้ต้นไม้ในวัดท่านมานั่งขยับบ้างขยับ14 จังหวะนั้นนะทำไปทำมารำคาญรู้สึกจังหวะมันเยอะไปเราเอาจังหวะที่พอดีกับตัวเราเองมี2 จังหวะเองรู้สึกไปหัดอยู่ไม่กี่วันนะวันหนึ่งเจอเพื่อนเดินอยู่คนละฝากถนนดีใจไม่เจอมันนานจะข้ามถนนไปหาพอเท้ามันเคลื่อนนะสติมันเกิดเองเพราะเราเคยร่างกายขยับแล้วสติมันเกิดเท้าเนี่ยเราไม่ได้ฝึกแต่มันพอมันเคลื่อนนะมันรู้สึกเองเลยจิตตื่นโผล่ขึ้นมาได้งั้นของคุณนะพยายามฝึกไว้งั้นจิตมันอย่างนี้ขนาดนี้มันก็ไปเพ่งเอามันไม่ใช่รู้แต่มันเพ่งรู้กับเพ่งดีกรีไม่เท่ากันนะเพ่งเนี่ยไม่ให้คลาดสายตาเลยเอาเป็นเอาตายรู้นะก็แค่สักว่ารู้สักว่าเห็นร่างกายมันนั่งรู้ว่ามันนั่งนะร่างกายมันขยับรู้ว่ามันขยับแค่รู้สึกไม่ใช่นั่งเพ่งถ้านั่งเพ่งใช้ไม่ได้หรอกเครียดของคุณคอยรู้สึกกายไว้นะมันจะเห็นจิตได้ชัดไม่งั้นจิตมันจะหนีอย่างรวดเร็วเลยมันฟุ้งเบอร์ 4 ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันรู้สึกตัวในระหว่างวันได้ถี่ขึ้นเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้เห็นจิตใจคิดได้เองบังคับไม่ได้ยังฟุ้งซ่านอยู่มากบางครั้งเห็นความฟุ้งซ่านก็รู้เฉยๆไม่ได้ดิ้นรนอยากให้สงบเหมือนเมื่อก่อนช่วงหลังนี้โมโหหรือหงุดหงิดง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะขอคำแนะนำด้วยครับภาวนาเป็นนะมันจะเห็นกิเลสเกิดบ่อยภาวนาไม่เป็นก็นั่งเพ่งเอาไว้กิเลสไม่ยอมเกิดให้ดูหรอกงั้นเราหัดดูจิตดูใจนะเราไม่ได้บังคับจิตให้นิ่งเราเห็นกิเลสเกิดทั้งวันเลยถ้าเราเห็นกิเลสผุดขึ้นมาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆเราเดินปัญญาอยู่นะที่ฝึกอยู่นะดีแล้วนะจิตเขาตั้งมั่นขันธ์ก็แยกอัตโนมัติแล้วก็ทำให้พอทำถูกแล้วก็ทำให้พออย่าท้อถอยอย่าขี้เกียจแค่ไม่ขี้เกียจเนาะคอยดูไปทั้งวันไม่ผลัดวันนี้เอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเบอร์ 5ภาวนาในรูปแบบโดยการดูร่างกายหายใจถ้าจิตฟุ้งมากๆจะส่งจิตเข้าไปในความว่างแล้วถอยจิตออกมาดูร่างกายหายใจใหม่จากนั้นจึงดูการเปลี่ยนแปลงการเกิดดับของขันธ์ห้าเช่นมีใบหน้าคนผุดขึ้นมาแล้วดับไปดูเวทนาทางกายเช่น
คันตามใบหน้าแขนขาหรือบางครั้งมีเสียงดังก็เห็นจิตวิ่งไปตะครุบเสียงนั้นผมภาวนาถูกต้องและเห็นสภาวะจริงหรือไม่ขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะครับเห็นนะเห็นแล้วละตรงนั่งอยู่หน้าคนโผล่ขึ้นมาสัญญามันปรุงขึ้นมาแล้วก็แค่รู้แค่เห็นที่ปรุงแล้วถ้าเรารู้ไม่ทันว่านี้เป็นความปรุงแต่งเป็นนิมิตที่เกิดขึ้นด้วยกำลังของสัญญาเราก็จะไปหลงปรุงสังขารต่ออย่างเห็นหน้าคนนี้สัญญามันปรุงหน้าคนนี้จำได้ขึ้นมาสังขารมันปรุงชอบไม่ชอบรักหรือเกลียดอะไรเราก็รู้ทันไปภาวนาลงปัจจุบันไปเรื่อยๆสบายๆของโยมดีนะค่อยๆฝึกเบอร์ 4ไปติดเพ่งแล้วรู้สึกไหมถลำออกไปถลำไปค้างนิ่งๆนั่นไม่เอาเสียเวลาเนี่ยเบอร์ 5เราส่งจิตไปดูแล้วเราก็รู้ว่าเราส่งจิตไปดูรู้สึกไหมจิตมันถลำออกไปดูเนี่ยรู้ทันมันไปเรื่อยๆนะมันดีเองแหละเบอร์ 6เช้านั่งสมาธิดูกายหายใจเมื่อสมาธิมากพอจะดูความรู้สึกในกายไล่ดูเป็นส่วนๆและเดินจงกรมตอนเย็นระหว่างวันเจริญสติด้วยการดูการเคลื่อนไหวสติอัตโนมัติเกิดเองได้บ้างเคยเห็นกายไม่ใช่เราตอนกำลังจะแปลงฟันและตอนอ่านหนังสือเคยเห็นจิตเกิดดับเห็นเวทนาสุขทุกข์เห็นว่าจิตเบื่อแต่ไม่รู้เบื่ออะไรปัจจุบันไม่ค่อยเห็นเวทนาส่วนใหญ่จะเฉยไม่สุขไม่ทุกข์เลยปฏิบัติด้วยการดูจิตหลงแล้วรู้ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำด้วยค่ะค่อยมารู้สึกร่างกายด้วยนะจิตมันละเอียดเกินไป เป็นของละเอียดดูแล้วมันก็ไปติดนิ่งๆว่างๆก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฉยๆไปพยายามมารู้สึกที่กายไว้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายทำงานร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งดูไปเรื่อยๆนะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจิตจะได้มีกำลังขึ้นมาอันนี้พอเราไปดูจิตมันละเอียดเกินไปมันก็ไปติดความนิ่งๆว่างๆอยู่ก็จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฉยๆย้อนมาดูกายนะมันคล้ายๆเราเดินไปถนนนี้แหละถนนนี้เดินไปมันตันนะเราก็ถอยกลับมาเริ่มทางสายอีกสายหนึ่งนี่เราดูจิตไปติดนิ่งๆว่างๆนะถอยกลับมาดูกายเลยเดี๋ยวมีกำลังแล้วมันดูจิตต่อได้เองนะรู้สึกร่างกายนะไปทำงานบ้านไว้เห็นร่างกายกวาดบ้านร่างกายถูบ้านร่างกายจัดบ้านทำโน้นทำนี้ไปคอยรู้สึกไว้จะดีกว่าไปดูจิตแล้วไปนิ่งๆเฉยๆเนี่ยจิตจะน้อมไปนิ่งอย่างเนี้ยมีน้อมเข้าไปหาความนิ่งนะอย่าให้จิตติดนิ่งจิตเฉยถ้าจิตไปติดนิ่งติดเฉยมันก็สบายอย่างเดียวแต่มันไม่ฉลาดทุกอย่างก็ว่างๆนานๆไปนั่งกลายเป็นกูเก่งนะเราฝึกจิตของเราคงที่ได้อะไรเงี้ยไม่ดีหรอกถอยออกมาอย่าไปติดอยู่ที่จิตเห็นไหมร่างกายหายใจเห็นไหมร่างกายพยักหน้าเห็นไหมว่าจิตมันเปลี่ยนแล้วตอนนี้มันมีความสลดใจมีอะไรขึ้นมาแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็รู้ก็เห็นอย่างที่มันเป็นได้รู้สึกกายนะแล้วมันจะเห็นจิตทำงานได้ถ้าดูจิตอย่างเดียวมันจะว่างๆไปเบอร์ 7 2 ปีก่อนหลวงพ่อให้เพิ่มสมาธิจิตหลงไปแล้วรู้ปัจจุบัน
เห็นสภาวะของจิตได้ละเอียดยิ่งขึ้นเห็นลงเป็นไตรลักษณ์ในมุมของอนัตตาได้มากขึ้นช่วงนี้เห็นความดับไปของสัญญาบ่อยมากไม่แน่ใจว่าเกิดจากร่างกายที่เสื่อมหรือเกิดจากที่ใจไปเห็นเองรู้สึกว่าการภาวนาพัฒนาช้าขอหลวงพ่อเมตตาทุบแรงๆด้วยครับแรงๆเลยนะไอ้ที่ฝึกถูกแต่กำลังของสมาธิไม่พออย่าทิ้งสมถะนะทำทุกวันกำลังของสมาธิไม่พอมันเหมือนเดินปัญญาได้แต่ว่าไม่มีแรงที่จะตัดได้หรอกจิตต้องมีพลังนะจิตต้องสะสมพลังไปพลังของจิตที่เราทำสมาธิขึ้นมานะเหมือนเราชาร์จแบตมือถือต้องชาร์จมันทุกวันนะชาร์จไปเรื่อยๆใช้งานไปแล้วก็สักพักหนึ่งก็ต้องชาร์จละมันหมดพลังถ้าจิตไม่มีพลังก็จะเป็นอย่างนี้มันดูสบายๆนะดูแต่มันจะไม่ตัดมรรคมันจะไม่เกิดเพราะกำลังสมาธิมันอ่อนงั้นศีลสมาธิปัญญานะมันต้องสมดุลนะอริยมรรคถึงจะเกิดอย่างพวกเราดูจิตนะหลวงพ่อดูจิตหลวงพ่อทำสมาธิมาแต่เด็กดูจิตก็ไปสะดวกไปง่ายนี่ถ้าพวกเรากำลังสมาธิไม่พอไปดูจิตนะเดี๋ยวมันก็ไปติดว่างๆหรือไม่ก็ฟุ้งไปนะเหมือนเดินปัญญาอยู่แต่ฟุ้งอย่างเบอร์ 6ก็ไปติดว่างๆเบอร์ 7มันจิตมันไปเดินปัญญานะแต่มันจะเดินแบบไม่มีแรงเนี่ยมันจะไม่ตัดหรอกงั้นทำสมาธิทุกวันแต่อย่าไปบังคับจิตให้สงบนะไปฟังที่หลวงพ่อสอนแล้วสมาธิมีเยอะแยะเลยอยู่ในอารมณ์อันเดียวสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่เราอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขที่สำคัญอย่าน้อมจิตให้สงบอย่างขณะนี้เริ่มน้อมจิตให้สงบแล้วอย่าไปน้อมใช้จิตปกติไปรู้อารมณ์กรรมฐานไปอย่างสบายจิตสบายไปรู้อารมณ์ที่รู้แล้วสบายสองอันนะตัวจิตเขาจิตสบายไม่ใช่จิตเคร่งเครียดไม่ได้จิตเสื่องซึมทำซึมอย่างนี้ใช้ไม่ได้ใช้จิตปกติเลยจิตที่ธรรมดานี่แหละมันสบายอยู่เลยเขาไปรู้อารมณ์ที่รู้แล้วสบายเช่นถ้าเราหายใจแล้วสบายแล้วก็อยู่กับลมหายใจไปรู้ด้วยใจสบายสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างรู้อย่างนี้เดี๋ยวก็สงบแต่ถ้าเราไปสมมติว่าใจเราชอบลมหายใจอารมณ์นี้ถูกใจเราลมหายใจเป็นอารมณ์ที่ถูกใจเราแต่เราไปเค้นจิตจะให้สงบเนี่ยจิตไม่สบายแล้วถ้าจะให้สงบง่ายนะจิตก็ต้องสบายอารมณ์นั้นก็ต้องรู้แล้วสบายจิตจะสงบอย่างรวดเร็วเลยนี่เราฝึกนะฝึกเรื่อยๆให้จิตมันมีกำลังขึ้นมาจิตมีกำลังแล้วเราเดินปัญญาต่ออย่างที่เราเดินนั่นแหละนั้นถูกแล้วเห็นมันเกิดดับเห็นมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไม่มีตัวเราไม่ใช่ของเราของทั้งหลายก็ล้วนแต่ถูกรู้ถูกดูไปเรื่อยๆเบอร์ 8ปฏิบัติในรูปแบบโดยการเดินสวดมนต์และนั่งสมาธิในชีวิตประจำวันสมาธิยังไม่พอทำให้ไม่เห็นแป๊บเบอร์ 7อย่าน้อมจิตอย่างนั้นนะอย่างนั้นก็แต่งเอาไปปรุงแต่งจิตให้มันนิ่มๆให้มันอ่อนๆนุ่มนวลนะนั่นของปลอมนะใช้จิตปกตินะไปรู้อารมณ์รู้อย่างปกติไม่ได้ไปรู้แบบโหดร้ายเพ่งจ้องด้วยนะอย่าบังคับจิตให้ตึงอย่างนี้ด้วยเอาเบอร์ 8เอาใหม่เนาะปฏิบัติในรูปแบบโดยการเดินสวดมนต์และนั่งสมาธิในชีวิตประจำวันสมาธิยังไม่พอทำให้ไม่เห็นจิตจึงปฏิบัติโดยให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเห็นกายเคลื่อนไหวหรือเห็นกิเลสไม่ชอบความไม่ดีของตัวเอง
ฟุ้งซ่านจมกับกิเลสต้องเตือนตัวเองว่าปฏิบัติเพื่อให้เห็นตามจริงขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติและขอกันบ้านเพื่อให้การภาวนาอยู่ในทางจะอดทนปฏิบัติค่ะปฏิบัติได้ดีแล้วนะวางจิตได้พอดีแล้วไม่ได้อ่อนไปไม่ได้เคลิ้มไปรู้เนื้อรู้ตัวไปจิตมันเริ่มมีกำลังขึ้นมาแล้วรู้สึกไหมเดี๋ยวนี้จิตมันมีกำลังเมื่อก่อนมันไม่มีหรอกมันฟุ้งไปนะแล้วก็สะสมของเราไปนะจิตมันมีกำลังมากพอแล้วก็ดูธาตุดูขันธ์มันทำงานไปสติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์รู้เวทนาก็เห็นไตรลักษณ์รู้สังขารก็เห็นไตรลักษณ์ดูเข้ามาที่ตัวจิตก็เห็นไตรลักษณ์นะจิตมันก็เกิดดับเฝ้ารู้เฝ้าดูไปสบายๆนะดีสมาธิใช้ได้จุดอ่อนของฆราวาสนะหลวงพ่อพูดมานานนักหนาแล้วพูดอยู่เรื่อยๆจุดอ่อนของฆราวาสคือสมาธิไม่พอนะแล้วก็ปฏิบัติไม่สม่ำเสมอบางคนสมาธิไม่พอฟุ้งไปหรือไม่พอลงมือปฏิบัติก็เพ่งเงาเครียดใช้ไม่ได้ถ้าสมาธิพอนะจิตมันจะรู้ตื่นเบิกบานโดยเราไม่ได้เจตนาแล้วเราไม่ต้องรักษาด้วยมันกำลังมันมากพอมันทรงตัวอยู่ได้เองจิตถ้าเราไม่มีกำลังนะพอเราจะปฏิบัติเราก็ไปประคองรักษาจิตเอาไว้ไปเพ่งเอาไว้ใช้ไม่ได้หรอกจิตมันถูกแทรกแซงซะแล้วมันจะแสดงความจริงได้ยังไงเบอร์ 4ก็ทำให้สม่ำเสมอนะทำบ่อยหมายถึงตั้งแต่ตื่นจนหลับแล้วมีโอกาสรู้สึกเมื่อไหร่รู้สึกไปวันนี้ตรวจกันบ้านเสร็จแล้วเน็ตไม่ยักล่มเนาะลมนะตึงตังในที่วัดนี่หยุดไปแล้วการภาวนานะไม่ใช่เรื่องยากอะไรนักหนาหรอกรู้ทันกิเลสที่มันเกิดขึ้นสดร้อนในใจเรารู้ไปเรื่อยๆกิเลสมันเกิดตอนไหนกิเลสมันเกิดตอนที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดกิเลสมันเกิดตอนมีผัสสะและในความเป็นจริงกุศลก็เกิดตอนที่มีผัสสะเหมือนกันงั้นถ้าไม่มีผัสสะจิตก็ไม่ทำงานก็ต้องอาศัยมีผัสสะมีการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอมันกระทบอารมณ์แล้วเนี่ยจิตมันก็ทำงานต่อมองเห็นรูปอย่างนี้จิตพอใจมีความสุขเห็นรูปอย่างนี้จิตไม่พอใจจิตไม่มีความสุขตาเห็นรูปตาไม่ได้มีความสุขหรือมีความทุกข์นะเวลาที่ตาเห็นรูปนั้นไม่มีสุขไม่มีทุกข์หรอกเป็นอุเบกขาตลอดเวลาหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสตาหูจมูกลิ้นกายตาหูจมูกลิ้นมันก็เป็นอุเบกขาตลอดแต่กายเวลากระทบอารมณ์นะมันมีสุขมีทุกข์ได้แต่เวลาตากระทบอารมณ์นะเป็นอุเบกขาอย่างเดียวหูกระทบอารมณ์เป็นอุเบกขาอย่างเดียวจมูกกระทบอารมณ์ลิ้นกระทบอารมณ์เป็นอุเบกขาอย่างเดียวเวลาลิ้นเรากระทบรสเห็นไหมลิ้นไม่เคยบ่นเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะไอ้ตัวที่ชอบไม่ชอบอร่อยไม่อร่อยนะคือจิตต่างหากมันทำงานหลังการกระทบมาแล้วงั้นเวลาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะแล้วมันจะปรุงดีปรุงชั่วอะไรเนี่ยมาปรุงที่จิตทั้งนั้นแหละปรุงสุขปรุงทุกข์เนี่ยปรุงได้สองที่กายกับที่จิตร่างกายกระทบอารมณ์อย่างนี้มันมีความสุขทางกายกระทบอารมณ์อย่างนี้มีความทุกข์ทางกายอย่างอากาศร้อนๆนะลมเย็นๆโชยมาถูกนะร่างกายมันสบายเพราะร่างกายที่ร้อนจัดๆมันจะตายเอาง่ายๆเส้นเลือดจะแตกแล้วอย่างเงี้ยพอลมพัดมานะร่างกายมันก็สบายผ่อนคลายมีความสุขในร่างกาย
หรืออากาศเย็นจัดลมยังมาพัดอีกร่างกายจะทนไม่ไหวเพราะร่างกายเป็นตัวรูปเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มันแตกสลายได้ด้วยความเย็นความร้อนอย่างมันหนาวจัดๆมันก็ตายเหมือนกันร่างกายนี้ก็แตกสลายเหมือนกันงั้นในตัวกายเนี่ยนะเวลากระทบอารมณ์นะมีสุขมีทุกข์ตัวจิตเนี่ยเวลากระทบอารมณ์นะมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆได้แต่ตาหูจมูกลิ้นเวลากระทบอารมณ์นะมันเป็นอุเบกขาอย่างเดียวตาเห็นรูปนะรูปจะดีหรือรูปไม่ดีตาก็แค่เห็นเสียงจะดีหรือเสียงไม่ดีนะหูมันก็แค่ได้ยินกลิ่นจะหอมหรือกลิ่นจะเหม็นจมูกมันก็แค่ได้กลิ่นรสจะอร่อยไม่อร่อยนะเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรกระทบมามันก็แค่รู้เท่านั้นนะไอ้คนที่ชอบไม่ชอบคือตัวจิตมันทำงานต่อจากกายตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกระทบมามันส่งสัญญาณเข้ามาที่จิตจิตเข้ามาพอใจไม่พอใจเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเราจะเห็นกระบวนการทำงานของมันการที่จิตใจเราดิ้นรนปรุงแต่งนะมีกิเลสขึ้นมาหรือมีกุศลขึ้นมานะมันก็อาศัยผัสสะเป็นจุดตั้งต้นเรามีตาไปเห็นรูปก็เกิดการทำงานของจิตใจขึ้นมาปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาแล้วก็เข้าไปยึดไปถือปรุงสุขก็ไปยึดสุขนะปรุงทุกข์ก็ไปยึดทุกข์คืออยากให้มันหายไปเกลียดชังมันไม่ได้เป็นกลางต่อสุขต่อทุกข์เกิดกุศลก็ไม่เป็นกลางพอใจนักปฏิบัตินะจิตเป็นกุศลพอใจจิตมีความโลภโกรธหลงขึ้นมาไม่พอใจมันมาเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่จิตเหล่านี้ทั้งหมดแหละงั้นเราเฝ้ารู้เฝ้าดูเราเห็นกระบวนการที่จิตมันปรุงแต่งความทุกข์กระบวนการนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนี่หลวงพ่อตัดเอาท่อนท้ายนะตั้งแต่มีผัสสะก่อนจะมีผัสสะมันก็มีกระบวนการอยู่อีกท่อนหนึ่งตั้งแต่อวิชชาขึ้นมาตอนนั้นฟังยากค่อยภาวนาแล้วค่อยรู้ค่อยเห็นเอาตอนนี้ที่เราฝึกนะถ้าเราฝึกดูจิตดูใจเนี่ยเรารู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่มีผัสสะพอมีผัสสะมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใจกระทบความคิดเนี่ยมีผัสสะความคิดก็เป็นธรรมารมณ์มันหนึ่งไม่ใช่รูปไม่ใช่นามความคิดเป็นบัญญัติใจมันกระทบอารมณ์ขึ้นมาจิตใจมันก็ทำงานต่อนะเช่นมันคิดเรื่องนี้โทสะก็เกิดคิดเรื่องนี้ราคะก็เกิดสมมติเราคิดถึงนางงามสักคนหนึ่งพอเรานึกถึงใจเราชอบผู้หญิงคำว่าเรานี่หมายถึงได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะยุคนี้ผู้หญิงชอบผู้หญิงก็เยอะนะเนี่ยเราเห็นผู้หญิงสวยๆใจมันชอบรู้ทันลงไปเฝ้ารู้เลยใจเราเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนตามหลังการกระทบอารมณ์ใจกระทบความคิดจิตก็เปลี่ยนตากระทบรูปจิตก็เปลี่ยนหูกระทบเสียงจิตก็เปลี่ยนจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสจิตมันก็เปลี่ยนงั้นเราจะดูจิตดูใจเนี่ยเราไม่ได้หลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์บางคนจะดูจิตนะแล้วก็เข้าถ้ำปิดหูปิดตาหมดเลยไม่ให้กระทบอารมณ์แล้วจะดูจิตก็ว่างๆสิไม่ได้กระทบอารมณ์หยาบๆถามว่ามีไหมจิตที่ไม่กระทบอารมณ์ไม่มีหรอกเมื่อไรมีจิตเมื่อนั้นต้องมีอารมณ์จะหยาบหรืออารมณ์จะละเอียดเท่านั้นเองอารมณ์นั้นจะเป็นเรื่องราวที่คิดหรือจะเป็นรูปธรรมหรือจะเป็นนามธรรมก็แล้วแต่ว่าจิตมันจะไปรู้อะไรเข้ามันจะมีผัสสะทางช่องทางไหนอย่างใจนั้นกระทบความคิดนะตัวความคิดเนี่ยก็เป็นอารมณ์บัญญัติอารมณ์บัญญัตินะเราทำวิปัสสนาไม่ได้แต่ถ้าเราดูจิตเราทำได้พอใจกระทบความคิดนะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วเราเห็น
สุขทุกข์ดีชั่วตรงนี้ตัวสุขตัวทุกข์ตัวดีตัวชั่วนี่เป็นอารมณ์ปรมัตถ์เป็นนามธรรมตัวนี้ใช้ทำวิปัสสนาได้แต่เรื่องราวที่คิดนะทำวิปัสสนาไม่ได้นะไม่มีไตรลักษณ์นี่เราอย่าหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์มีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็กระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวไปมีใจก็ไม่ต้องห้ามความคิดไม่ห้ามอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ต้องสำรวมตัวนี้ฟังเข้าใจยากบอกให้สำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเอ้าหลวงพ่อก็บอกว่าให้มันกระทบเข้าไปแล้วมันจะสำรวมตรงไหนการสำรวมอินทรีย์ไม่ใช่ว่ามีตาแล้วไม่ดูมีหูแล้วไม่ฟังมีใจแล้วไม่คิดสำรวมอินทรีย์ก็คือตากระทบรูปจิตเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วมีสติรู้ทันนะนี่แหละความสำรวมมันจะเกิดขึ้นหูได้ยินเสียงใช่ไหมถ้าไม่สำรวมมันก็เกิดราคะเกิดโทสะอะไรขึ้นมาเสียงอย่างนี้ชอบเสียงนี้ไม่ชอบถ้าเราสำรวมหูได้ยินเสียงจิตมันชอบจิตมันไม่ชอบขึ้นมาเกิดราคะเกิดโทสะมาเรารู้ทันเราก็ไม่ทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจนี่เราสำรวมนะตาเห็นรูปไม่พอใจเนี่ยโทสะแทรกเข้ามาเห็นหน้าคนนี้จิตมันโทสะขึ้นนะตาเห็นรูปของคนที่ไม่ชอบเนี่ยโทสะขึ้นสติไม่รู้ไม่ทันก็ไปชกเขางั้นการสำรวมอินทรีย์ไม่ใช่ว่าไม่ดูไม่ฟังไม่ดมไม่รู้รสไม่รู้สัมผัสทางร่างกายไม่คิดนึกสำรวมก็คือกระทบอารมณ์แล้วอะไรเกิดขึ้นที่จิตที่ใจมีสติรู้ทันนั่นแหละเรียกว่าสำรวมอินทรีย์สำรวมที่ใจอันเดียวแหละไม่ได้ไปสำรวมที่ตาหรอกสำรวมที่ตาจะสำรวมได้ไงตาจะเห็นรูปใครจะห้ามได้รูปจะดีหรือรูปไม่ดีใครจะห้ามได้มันเป็นวิบากทั้งหมดนะจะเห็นรูปที่ดีนะเพราะว่ากุศลวิบากมันให้ผลเห็นรูปที่ไม่ดีเพราะอกุศลวิบากให้ผลจะสำรวมได้ไงกิเลสกรรมมันจะให้ผลน่ะจะไปปิดกั้นมันได้ไงงั้นการกระทบอารมณ์นะเราไม่เลี่ยงหรอกแต่กระทบอารมณ์แล้วจิตใจเราเป็นยังไงเรามีสติรู้ไว้คราวนี้ความคิดเราก็จะดีคำพูดของเราก็จะดีการกระทำของเราก็จะดีไม่ถูกสิ่งเร้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมายั่วให้สติแตกนี่เรียกว่าการสำรวมนะตัวนี้แหละเป็นศีลชั้นสูงนะไม่ใช่ศีลเป็นข้อศีลเป็นข้อก็ดีเหมือนกันนะแต่ศีลที่จิตอันเดียวเนี่ยที่การสำรวมอินทรีย์นะสูงกว่าอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะฝึกดูจิตดูใจนะก็ต้องรู้มีตาก็ดูหูก็ฟังแต่พอสัมผัสอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วจิตเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมีสติรู้ทันตัวนี้ตัวสำคัญแต่ก็มีข้อยกเว้นบางครั้งกำลังของสติสมาธิปัญญาเราไม่พอเราก็ต้องพยายามเลี่ยงการกระทบอารมณ์บางอย่างที่เราแพ้คล้ายๆเราจะชกมวยเราก็ต้องเลือกคู่ชกตัวนี้เก่งเกินไปเราเลี่ยงก่อนเราไปฝึกชกไอ้พวกที่ยังไม่เก่งมากก่อนเวลาที่เราจะกระทบอารมณ์เนี่ยอย่างเป็นพระโดยเฉพาะเป็นพระเนี่ยจะมาใช้หลักว่ามีตาก็ดูมีหูก็ฟังยังไม่ได้นะเดี๋ยวมันแพ้เพราะกำลังของเรายังไม่พอกิเลสมันยังมีกำลังมากกว่าสติสมาธิปัญญาของเรางั้นบางทีก็ต้องเลี่ยงงั้นครูบาอาจารย์ท่านก็มีนะท่านไปเห็นผู้หญิงสวยๆเนี่ยเดินธุดงค์อยู่ในป่าแท้ๆนะคิดว่าจะหลีกเลี่ยงผัสสะน้อยไปเจอผู้หญิงสวยอยู่ในป่าที่จริงมาจะไม่สวยเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าตอนนั้นไม่เห็นผู้หญิงมานานแล้วเห็นลิงก็อาจจะรู้สึกสวยขึ้นมาก็ได้นะมันไม่ได้เห็นอะไรสวยๆจริงๆ
อันนี้ท่านไปเห็นผู้หญิงสวยจริงๆจิตก็มีราคะขึ้นมาท่านเรียกพิจารณาปฏิกูณาสุภาทำอะไรก็ไม่ลงเลยนะจิตมันเห็นแต่หน้าผู้หญิงคนนั้นนะแล้วก็สวยอยู่อย่างนั้นแหละสู้ไม่ไหวจะสึกแล้วท่านก็หนีนะเพราะฉะนั้นบางทีสู้ไม่ไหวก็ต้องถอยเหมือนกันรู้จักไม่ใช่ว่าจะสักว่ารู้ว่าเห็นกระทบอารมณ์แบบห้าวหาญตลอดเวลาต้องประเมินตัวเองเหมือนกันถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องถอยเหมือนกันเจอผู้หญิงสวยๆนะอย่าไปมองหน้ามันมองเล็บเท้ามันแทนเดี๋ยวก็เห็นสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยก็ต้องรู้จักเอาตัวรอดเหมือนกันจะมาห้าวหาญนะเห็นผู้หญิงสวยก็ดูสักว่ารู้ว่าเห็นแป๊บเดียวก็ตามเข้าไปแล้วก็ต้องรู้นะว่าเรามีจุดอ่อนอะไรอย่างมีผู้หญิงบางคนนะมันเป็นคนชอบซื้อของนะเจออะไรมันก็อยากซื้อหมดนะวันหนึ่งก็ไปเดินที่ห้างกะว่าจะไม่ซื้ออะไรไปเดินเอาแอร์เฉยๆดูโน่นดูนี่นะพอสบายใจเดี๋ยวก็จะกลับบ้านเดินไปเห็นกระเป๋าสวยๆพอเห็นปุ๊บจิตอยากได้จิตอยากได้รู้ว่าอยากได้เก่งไหมแล้วขาดสติอีกทีหนึ่งกระเป๋ามาถึงบ้านแล้วนะกาดยาวนะเนี่ยถ้ายังสู้ไม่ไหวนะหนีไว้ก่อนหลบไว้ก่อนแต่ถ้าพอสู้ไหวแล้วอย่าหนีตลอดไม่มีทางชนะสู้แบบไม่ประเมินตัวเองก็แพ้แน่นอนนี่มันเป็นศิลปะนะการปฏิบัติหลักของการปฏิบัตินั้นพระพุทธเจ้าสอนแต่ละคนมีหลักของการปฏิบัติหลักของสติปัฏฐานของสมถะของวิปัสสนาสอนอะไรสอนเรื่องไตรลักษณ์เรื่องขันธ์ห้าอายตนะหกธาตุ18อินทรีย์22ปฏิจจสมุปบาท24อะไรเงี้ยแล้วก็สอนทุกใครๆก็ได้ยินแต่ตอนที่ลงมือปฏิบัติเนี่ยมันมีศิลปะว่าตอนนี้ควรจะทำสมถะหรือควรจะทำวิปัสสนาถ้าจะทำสมถะเนี่ยสมถะชนิดไหนเหมาะกับเราชนิดไหนไม่เหมาะจะทำวิปัสสนาจะใช้กรรมฐานอะไรแล้วจะมองในมุมของอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาอะไรเงี้ยนี่เป็นศิลปะเฉพาะตัวที่เราสังเกตตัวเองถ้าจะทำสมถะเราสังเกตตัวเองทำกรรมฐานชนิดไหนแล้วจิตสงบจิตสบายจิตรวมอะไรเงี้ยเราก็รู้เราถนัดอย่างนี้อย่างหลวงพ่อถนัดอานาปานสตินะบวกพุทโธเข้าไปด้วยเพราะเรียนกับครูบาอาจารย์ตั้งแต่เด็กท่านก็สอนมาอย่างเนี้ยงั้นอยากสงบนั้นก็หายใจนะสงบละนะงั้นเราก็รู้ว่าเราจะใช้กรรมฐานอะไรหรือจะทำวิปัสสนาเนี่ยจะเดินปัญญาเนี่ยจะใช้กรรมฐานอะไรก็สังเกตเอาอย่างหลวงพ่อนะสมาธิทำสมถะนะใช้อานาปานสติบวกกับพุทธานุสติเพราะว่าเป็นคนรักพระพุทธเจ้าคิดถึงพุทโธอย่างนี้จิตมีความสุขเบิกบานเวลาทำวิปัสสนานะหลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตท่านไม่ได้สอนส่งเดชหรอกก่อนที่ท่านจะสอนเนี่ยท่านพิจารณานะเกือบชั่วโมงนะไปกราบท่านบอกหลวงปู่ผมอยากปฏิบัตินะท่านพยักหน้าทีแล้วท่านก็นั่งหลับตาท่านนิ่งๆไปงั้นนะนานเนี่ยเรานึกว่าท่านนอนหลับไปแล้วท่านลืมตาขึ้นมาท่านก็สอนให้ดูจิตเอาท่านบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองคำว่าอ่านหนังสือมามากแล้วของท่านเนี่ยหมายถึงหลวงพ่อนะอ่านพระไตรปิฎกมามากแล้วอ่านหลายรอบนะพระไตรปิฎกแต่อ่านเฉพาะพระวินัยกับพระสูตรอภิธรรมอ่านไม่รู้เรื่องค่อยมารู้ทีหลังหรอกภาวนาไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกนะเพราะงั้นพวกเราได้ยินว่าหลวงพ่อทำสมถะด้วยอานาปานสติบวกพุทธานุสติแล้วจะต้องเอาอย่างไม่ใช่ทางใครทางมันไปดูตัวเองทำไงแล้วสงบเอาอันนั้นแหละได้ยินว่าหลวงพ่อเจริญปัญญาด้วยการดูจิตทำจิตตานุปัสสนาเห็นจิตเกิดดับ
เห็นจิตตสังขารนะจิตที่มีราคะเกิดดับจิตที่มีโทสะเกิดดับจิตหลงเกิดดับอะไรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพวกเราทุกคนจะต้องดูจิตมันทางใครทางมันแล้วแต่สะสมมาทางไหนก็ทำทางนั้นค่อยๆฝึกเอาแต่หลักเนี่ยต้องแม่นดูจิตก็ไม่ใช่บังคับจิตดูกายก็ไม่ใช่บังคับกายแม้หลักมันต้องแม่นดูจิตก็ต้องรู้จิตตามที่จิตเป็นจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นงั้นดูกายก็ต้องกายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นงั้นไม่ใช่ไปดัดแปลงกายดัดแปลงจิตเห็นไหมหลักเนี่ยอันเดียวกันแต่จะดูอะไรนะเอาที่เราถนัดนะที่มันเหมาะกับจริตนิสัยเราอย่างหลวงพ่อเป็นพวกช่างคิดไม่ยอมง่ายๆหรอกนะคำว่าศรัทธาเนี่ยไม่มากหรอกมีศรัทธาแน่นแฟ้นในพระพุทธเจ้าแต่ไม่ค่อยศรัทธาพูดไงดีวะเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาไม่ค่อยศรัทธาไม่มากในพระรุ่นหลังๆนะเห็นแล้วก็ชาวบ้านเราแค่ห่มเหลืองเท่านั้นอะไรเงี้ยไม่ค่อยยอมหรอกนะใจเขาไหว้ผีไหว้เจ้าไหว้อะไรไม่เอาหรอกไม่เชื่อเราไหว้แต่พระอะไรเงี้ยให้ไปไหว้เจ้าไหว้อะไรนะใจมันไม่เอาดูถูกไหมไม่ดูถูกแต่ใจมันไม่เอามันรู้ว่าไม่ใช่สรณะถ้าไปไหว้ผีไหว้เจ้านั้นทำบุญให้แผ่ส่วนบุญให้ทีบ้านหลวงพ่อก็ลูกครึ่งจีนนะเขาก็บรรพบุรุษเขาก็ไหว้เจ้าไหว้อะไรกันเราก็จุดธูปเหมือนเขาให้ปากก็ปากไปนะแต่ในใจเนี่ยนะไม่เชื่อหรอกว่าผีมันจะมากินขนมเข่งของเราอะไรอย่างนี้นะมีแต่เดี๋ยวเราจะกินเองมันใจมันจะไม่งมงายนะเรื่องพวกนี้หลวงปู่ดูลท่านคงดูแล้วหลวงพ่อไม่ใช่พวกศรัทธาจริตนะเราเป็นพวกพุทธิจริตแล้วเป็นพวกทิฏฐิจริตเจ้าความคิดเจ้าความเห็นท่านสอนให้ดูจิตเลยถ้าเป็นพวกตัณหาจริตนะรักสุขรักสบายรักสวยรักงามไปดูกายเนี่ยรู้จักเลือกกรรมฐานที่มันเหมาะกับตัวเราเองค่อยฝึกไปนะมันก็พัฒนาไปได้เองแล้วไม่ใช่เรื่องยากหรอกเพราะฉะนั้นเราไปดูตัวเองเราจะทำสมถะเนี่ยเราจะใช้กรรมฐานอะไรเราจะทำวิปัสสนาเราจะใช้กรรมฐานอะไรแล้วเราจะดูในมุมอะไรอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาไตรลักษณ์มันไม่ได้เห็นทีเดียวสามัญนะเห็นอันใดอันหนึ่งพอแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะดูอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาตัวเนี้ยสนุกมากเลยนะในการหาคำตอบตัวเนี้ยไปหาเอาเองไหม ถ้าทางไม่ยอม ดูสภาวะที่เป็นปัจจุบันไปนะดูกายดูใจลงปัจจุบันไปเรื่อยๆนะถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางสติระลึกรู้กายระลึกรู้ใจไปแล้วมันจะเห็นเองว่ามันจะเห็นกายเห็นใจในมุมของอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาไม่จำเป็นจะต้องไปหาก่อนว่าควรจะดูอะไรดูอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาจิตมันเลือกของมันเองอย่างบางทีเราดูจิตมันเกิดดับงั้นจิตมีราคะเกิดแล้วดับจิตมีโทสะเกิดแล้วดับเลยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเห็นมันเกิดดับนะมีแล้วไม่มีนะคือเห็นอนิจจังอนิจจังเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่มีนะมันก็ไม่มีคืออนิจจังเวลาตัดสินความรู้นะจิตมันเลือกเองนะทีดูจิตเกิดดับอย่างเงี้ยเวลาที่มรรคผลเกิดนะเห็นอนัตตาเฉยเลยก็ได้เห็นเลยทั้งหมดนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะจิตนี่ไม่ใช่ตัวเราเห็นเองนะเพราะงั้นถึงจุดนั้นน่ะจิตมันเลือกเอง
ว่ามันจะดูอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาแต่ก่อนจะถึงก่อนจะถึงจุดนั้นนะเราพามันดูกายอย่างที่กายเป็นดูใจอย่างที่ใจเป็นดูไปเรื่อยๆไม่ต้องเลือกหรอกถึงจุดนั้นมันตัดสินเองแล้วว่ามันจะดูช่องไหนอย่างคนที่ภาวนานะเป็นพวกที่ทรงสมาธิสูงนะจิตทรงสมาธิมากนะดูจิตนะจิตจะมีแต่ความสุขนะ เพราะฉะนั้นจะไปดูว่าจิตบังคับไม่ได้ก็ดูไม่ได้หรอกเพราะว่าจิตที่ทรงสมาธิมันเหมือนบังคับได้จะทรงสมาธิอยู่นานเป็นวันๆก็อยู่ได้นะมันจะไปดูอนิจจังมันก็ดูไม่ได้เพราะมันคงที่อยู่งั้นนะเห็นว่ามันคงที่ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอนิจจังตรงไหนเลยจะไปดูว่าเป็นอนัตตาก็ไม่ได้ก็เราทำขึ้นมาได้จิตทรงสมาธิเราฝึกเรื่อยๆชำนาญนะนึกจะทรงสมาธิก็ทรงเลยดูอนัตตาก็ดูไม่ได้แล้วทำไงจะปล่อยตรงนี้ได้ถึงจุดหนึ่งนะที่อินทรีย์เราแก่กล้าบารมีเราแก่กล้าพอเนี่ยจิตมันจะไปเห็นตัวทุกขตาเองมันจะเห็นว่าตัวจิตผู้รู้ที่แสนวิเศษตัวเนี้ยก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายอยู่ไม่มีอะไรทุกข์เท่าตัวจิตผู้รู้อีกต่อไปแล้วในโลกนี้ทุกอย่างอื่นนะเรารู้ปุ๊บก็ดับปั๊บจิตผู้รู้ดูลงไปนะยิ่งทุกข์ขึ้นทุกข์ขึ้นทุกข์ขึ้นเหมือนโลกจะระเบิดนะเหมือนจิตจะแตกอย่างเงี้ยในส่วนจิตมันก็ฉลาดนะโอ้ยมันทุกข์ว่ะจิตก็สลัดคืนจิตให้โลกไปอันเนี้ยพวกที่เขาทรงฌานนะมันจะหลุดพ้นด้วยการเห็นทุกขตาพวกที่ปัญญาแก่กล้านั้นก็จะหลุดพ้นด้วยการเห็นอนัตตาเห็นสุญญตาแล้วพวกทั่วๆไปก็จะเห็นเกิดดับเห็นอนิจจังเห็นอะไรไปเราเลือกไม่ได้หรอกถึงจุดนั้นจิตเขาเลือกของเขาเองหลักต้องแม่นนะแต่เวลาเดินการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องรู้จักเลือกจะใช้กรรมฐานอะไรจิตจะสงบจะใช้กรรมฐานอะไรจะเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามเนี่ยฝึกตัวเนี้ยส่วนจะเห็นมุมของอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาไม่ต้องเลือกจิตมันเลือกเองตอนที่มันตัดแต่บางคนครูบาอาจารย์ก็สอนนะดูมุมนี้บ่อยๆนะเพราะท่านรู้ว่ามันจะตัดด้วยมุมนี้อย่างบางคนให้ไปดูกายเป็นอนิจจังนะดูไม่ได้หรือไปดูจิตเป็นอนิจจังดูไม่ได้ครูบาอาจารย์พิจารณาแล้วท่านก็บอกไปดูสิทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราโลกธาตุนี้ว่างเปล่าไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขาอะไรเงี้ยอันนี้ท่านสอนให้ดูมุมของอนัตตาจิตเขาถ้ามองมุมอื่นแล้วมันขี้เกียจดูนะถ้ามองมุมนี้แล้วมันขยันดูอย่างนี้ถ้าครูบาอาจารย์ท่านมองออกนะท่านก็บอกให้ว่าเราควรจะมองมุมไหนแต่ทั้งที่ท่านบอกว่ามองมุมนี้นะเราก็ฝึกพัฒนาตัวเองนะแต่ตอนที่ตัดเนี่ยนะไม่มีใครบอกแล้วจิตมันเลือกช่องที่จะตัดของมันเองนะในการปฏิบัติสนุกนะมันมีลีลามีลวดลายอะไรน่าเรียนน่ารู้สนุกมากเลยวันนี้สนุกกันแค่นี้พอนะ